การร้อยมาลัยซีกดอกกุหลาบสิ่งที่ต้องเตรียมได้แก่กลีบกุหลาบด้ายร้อยมาลัยและแป้นร้อยมาลัยร้อยแป้นร้อยมาลัยลูดลงด้านล่างของเข็มเปลี่ยนมาใช้มือซ้ายจับเข็มในการร้อยมาลัยก่อนเริ่มต้นการร้อยมาลัยควรใช้น้ำมันวาสลีนทาที่เข็มก่อนร้อยเพื่อให้สามารถลูดมาลัยออกจากเข็มได้ง่ายพับกลีบกุหลาบเพื่อร้อยมาลัยโดยจับกลีบกุหลาบหันด้านล่างของกลีบขึ้นด้านบนพับริมด้านซ้ายไปด้านหลังเสร็จ1ส่วน4ของกลีบและพับริมด้านขวาไปด้านหลังเช่นเดียวกันพับสันทบกลีบเข้าหากันแล้วจับที่ด้านล่างของกลีบจะได้กลีบสำหรับร้อยมาลัยซีกมาลัยซีกที่ร้อยจะเป็นมาลัยซีก5หลักนำไปร้อยลงเข็มโดยลูดลงแป้นร้อยมาลัยส่งกลีบ3ส่วน4ของกลีบโดยในการเริ่มต้นจะร้อยจำนวน3กลีบจัดลงแป้นส่งกลีบให้เท่ากันวนไปทางขวาแถวที่2ร้อยกลีบจำนวน2กลีบส่งกลีบยาวเท่ากับกลีบชั้นแรกร้อยแล้วกดลงกึ่งกลางระหว่างกลีบชั้นแรกซึ่งนับรวมแล้วจะได้5กลีบหรือ5หลักเป็นชั้นที่1โดยจะเรียกมาลัยลักษณะนี้ว่ามาลัยซีก5หลักในการร้อยชั้นถัดไปสำหรับผู้ฝึกหัดใหม่อาจใช้วิธีการร้อยกลีบลงให้ครบ5กลีบก่อนแล้วจึงจัดลงแป้นเพื่อป้องกันการหลงแถวเมื่อร้อยครบ5กลีบแล้วจัด3กลีบให้ตรงกับกลีบชั้นแรกและอีก2กลีบให้สับวางตรงกับ2กลีบของชั้นแรกร้อยด้วยวิธีการเช่นเดียวกันนี้จนสุดเข็มหรือตามความยาวที่ต้องการร้อยได้ร้อยมาลัยใส่เข็มด้านล่างใช้ได้4เส้นปิดทับด้วยแป้นร้อยมาลัยอีก1แป้นด้านบนแล้วทาด้วยน้ำมันวาสลีนด้านล่างของเข็มก่อนลูดมาลัยออกจากเข็มเพื่อให้สามารถลูดมาลัยได้ง่ายจากนั้นลูดมาลัยออกจากเข็มโดยใช้ครีมช่วยจับด้านปลายเข็มใช้แขนช่วยประคองตัวมาลัยจับให้แน่นแล้วค่อยดึงด้านบนและลูดด้านล่างขณะลูดมาลัยไม่ควรกำกีบมาลัยจนแน่นจะทำให้แบนและเสียทรงเมื่อลูดมาลัยออกจากเข็มลงได้แล้วมาลัยอาจจะตึงเกินไปอาจต้องยืดมาลัยออกเล็กน้อยเพื่อไม่ให้มาลัยขดหรือตึงจนเกินไปโดยการดึงยืดมาลัยออก
และควรระมัดระวังไม่ให้เสียลายจากนั้นดึงแป้นร้อยมาลัยออกทั้งสองด้านขดมาลัยเป็นวงกลมแล้วมัดให้แน่นในการมัดระมัดระวังไม่ให้ไปมัดโดนกลีบมาลัยเมื่อมัดจนแน่นแล้วให้ตัดได้ออกหนึ่งสายให้เหลือเพียงสายเดียวร้อยตุ้งติ้งแล้วนำมามัดเป็นพวงอุบะรวบตุ้งติ้งเข้าหากันใช้ได้อีกเส้นหนึ่งมารวบตุ้งติ้งแล้วมัดผูกให้แน่นจากนั้นใช้ได้ของตุ้งติ้งและได้ที่ใช้มัดผูกรวบเข้าหากันมัดให้แน่นจากนั้นตัดได้ของอุบะออกหนึ่งสายแล้วนำอุบะและมาลัยผูกเข้าด้วยกันผูกมัดโดยซ่อนได้เข้าไว้ใต้กีบของพวงมาลัยมัดให้แน่น 2-3 รอบเสร็จแล้วตัดได้ออกจะได้พวงมาลัยสำหรับตกแต่งกรวยหรือส่วนประกอบอื่นๆของพานบายสี